สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม Warlord กันอีกครั้งนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปปัญหามือใหม่สายฟรี EP ที่5กันแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมกันมาถึง EP ที่5เพราะว่าแต่ละคลิปนั้นเต็มใจไม่ใช่เต็มใจที่เขาเรียกว่าภูมิใจมากๆนะครับที่จะเสนอแนวคิดให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันตามคลิปนั้นๆเนาะและแต่ละคลิปนั้นก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับก็นำไปใช้ได้และคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงการอัปเกรดหุ่นยนต์มาร์ค3ทุกคนนะครับการอัปเกรดหุ่นยนต์นะครับหรือปืนบวกปืนไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้และแน่นอนครับการอัปเกรดหุ่นยนต์และปืนนั้นมีส่วนสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าหุ่นยนต์เราเนี่ยแข็งแกร่งส่วนปืนนั้นก็จะได้มีความรุนแรงนะครับทุกคนนะจะได้มีความรุนแรงนั่นเองนะครับนะทั้งวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงการอัปเกรดมาร์ค3ครับซึ่งมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยอยากจะได้หุ่นที่เป็นมาร์ค3กันมากเพราะว่าเวลาที่เราเล่นเจอเนี่ยก็เจอมาร์ค3ใช่ไหมเจออาวุธที่เป็นมาร์ค3ใช่ไหมล่ะก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหมันแรงจริงๆมันคือที่สุดแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้จะบอกเทคนิคการอัพด้วยนะครับว่าอันไหนควรอัพอันไหนไม่ควรอัพแล้วก็ผู้เล่นทั่วไปหรือสายฟรีเนี่ยควรอัพให้อยู่ระดับเท่าไหร่ดีถึงจะพอเล่นได้อะไรประมาณนี้ก่อนที่จะไปรับชมกันแน่นอนครับเพื่อนๆคนไหนเติม DGM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วใครเติมไม่ได้เติมไม่เป็นหรืออยากได้ส่วนลด 3% สามารถทัก Facebook ส่วนตัวมาเติมกับผมได้นะครับนะก็จะได้ส่วนลดด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะครับลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเท้าความกันสักหน่อยว่าการอัปเกรดหุ่นยนต์นั้นมีระดับใดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหุ่นยนต์ขึ้นมาสัก1ตัวแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวใหม่เลยแล้วกันเนาะเอาเป็นตัวใหม่เลยนะครับก็คือเดี๋ยวเข้าไปดูครับนะกดเปลี่ยนหุ่นยนต์แบบนี้นี่ครับผมแล้วเข้าไปดูหุ่นยนต์ตัวใหม่สักตัวเอาเป็นยกตัวอย่างเช่นเจ้าเท็ดแล้วกันไหมนะเอาเป็นเจ้าเท็ดแล้วกันอยู่ใกล้ๆครับนะเอาเป็นเจ้าเท็ดแล้วกันตัวแรกเลยครับการอัปเกรดนะครับผมโอ้ตอนนี้คูณ4เลยนะลดเวลาคูณ4ทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเนี่ยระยะเวลาคูณ4คือลดลงมากๆเลยนะจะทำให้เพื่อนเนี่ยใช้ทองในการเร่งเวลาได้ถูกลงนั่นเองนะอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับจะใช้ทองได้ถูกนะครับเพราะทองผมเหลือน้อยแล้วใช้ทองได้ถูกก็ดีเรามาดูกันสักหน่อยครับสมมุตินะอันนี้เป็นตัวสมมุตินะครับเจ้าเท็ดครับเพื่อนๆกดมาดูตรงอัปเกรดแล้วใช่ไหมนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ความสามารถนะครับผมนี่ตรงด้านบนบริเวณนี้นะครับจะเขียนว่าเอฟเฟกต์ความสามารถเนี่ยบางอันเนี่ยปลดล็อกที่มาร์ค3บางอันเนี่ยปลดล็อกที่มาร์ค2นะครับก็เราก็จะเลือกดูว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดถึงมาร์ค2แล้วนะครับเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับความทนทานโล่เนี่ยกายภาพบวก 30% ก็จะตันอยู่ที่มาร์ค2นะครับความเสียหายโบนัสของอาวุธนะครับก็คืออาวุธในตัวนะครับก็จะเพิ่มขึ้น 10% นะครับก็จะอยู่ที่มาร์ค3นี่คือตัวอย่างนะการอัพหุ่นมาร์ค3นะครับเราไปดูตัวอื่นกันบ้างครับนะเราไปดูเจ้าตัวอื่นกันบ้างมาดูอนักซอกันหน่อยแล้วกันอยู่ใกล้ๆพอดีนะครับเรากดเข้าไปดูการอัปเกรดครับนี่ฮะเขาก็จะเขียนอีกเหมือนกันนะครับว่าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับไททันเนี่ยที่มาร์ค3อยู่ที่ 50% นะครับและตอนที่เป็นมาร์ค2ล่ะมันมีเท่าไหร่เรากดเข้าไปดูครับนี่ฮะตรงนี้ก็ดูได้นะนี่เห็นไหมเขาก็จะเขียนบอกเลยว่านี่ครับสร้างความเสียหายต่อไททันเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้บอกว่ามากขึ้นเท่าไหร่นะครับกดอัปเกรดเข้าไปครับนี่ฮะความเสียหายความเสียหายจากความสามารถ 3,765 นะครับก็จะมากขึ้นไปนะครับตามเลเวลนั่นเองนะมาร์ค2นะครับจะได้ปริมาณสูงสุดของการเขาเรียกว่าพลางตัวเนี่ยอยู่ที่2นะครับนะบวกไม้1อยู่ที่มาร์ค2นี่ก็คือประเด็นการอัปเกรดนะครับของหุ่นยนต์แต่ละตัวแล้วทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้การอัปเกรดมาร์ค3นะครับมันต้องใช้ลูกเหลืองทุกคนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอย่างเช่นนี่ไอตัวนี้ดีกว่าครับ
อย่างตัวสกายลอสนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมอัปเกรดถึงมาร์ค2แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าบันมาร์ค2เลเวล12นะครับถ้าเราจะอัปเกรดเป็นมาร์ค3ปุ๊บเนี่ยสกายลอสเองนี่ครับจะได้การเพิ่มเลือดเพียงแค่นะครับได้เพิ่มเลือดมาเป็นจากปกตินะครับ219,900จะได้บวกเลือดมาเป็น230,000ก็คือบวกมาอีกแค่100,000อะไรประมาณเนี้ยนะครับบวกน้อยมากนะครับก็คือบวก100,000นะส่วนใหญ่จะอยู่ที่100,000-200,000นี่คือผลประโยชน์พื้นฐานแต่เราต้องใช้ลูกเหลืองถึง3ลูกทุกคนเอาเด้งออกซะแล้วเราต้องใช้ลูกเหลืองถึง3ลูกครับเราก็เลยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาลูกเหลืองที่มีประโยชน์แล้วก็หายากมากๆเนี่ยมาแลกกับการเป็นมาร์ค3ก็ได้นะครับโอเคไหมนะครับนี่คือส่วนของหุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับว่าหุ่นแต่ละตัวนั้นมีคุณค่าพอที่จะอัพเป็นมาร์ค3ไหมเรามาดูหุ่นตัวใหม่เป็นตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าเวกเตอร์นะครับถ้าจะอัปเกรดเป็นมาร์ค3เราจะได้สิทธิประโยชน์หรือความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นก็คือลดดาเมจที่เข้ามาเนี่ยปกติ 50% จะเพิ่มเป็นการลดดาเมจที่เข้ามา 70% นะครับบวกกับการได้เลือดเพิ่มนะครับ 381,000 เป็น 400,000 คือเพิ่มมาเกือบ 2,000 เลยนะครับคือเกือบ 20,000 เลยนะครับก็คือ 19,000 ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอันนี้มองดูแล้วว่าน่าจะคุ้มเราก็อัพเป็นมาร์ค3ไปอะไรประมาณนี้ถ้าเพิ่มแค่เลือดอย่างเดียวไม่แนะนำนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องอัพให้เป็นมาร์ค3และเราจะเก็บเอาลูกเหลืองไปไว้ทำอะไรได้บ้างลูกเหลืองสามารถจะอัปเกรดปืนครับนะให้เป็นมาร์ค3ได้นะครับนี่ฮะพอเป็นมาร์ค3ปุ๊บเนี่ยจากมาร์ค2เลเวล12นะครับดาเมจอยู่ที่ 1,829 จะเพิ่มมาเป็น 1,920 เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยมันน้อยนะครับเพิ่มมาแค่1,000 เดียวหรือว่าอะไรลักษณะนี้ลักษณะการเพิ่มมันจะน้อยแต่นี่คือที่สุดของความแรงของปืนแล้วนะครับก็คือการเป็นมาร์ค3ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับอัลติเมทก็เหมือนกันครับการยกเครื่องฮะก็จะได้ดาเมจเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ผมเคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่าหุ่นยนต์หรือปืนแต่ละรุ่นมีความพิเศษไม่เท่ากันอย่างตัวนี้ครับอัลติเมทอัพเป็นมาร์ค3แล้วแรงขึ้นตั้งเกือบ700นะทุกคนนะครับ600กว่านะครับ600ก็ประมาณ500กว่านะคือแรงขึ้นเยอะนะครับแล้วแต่รุ่นของปืนของหุ่นนั่นเองนะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับนี่ก็คือการตัดสินใจที่จะใช้ลูกเหลืองนะครับในการอัปเกรดเป็นมาร์ค3ดีหรือไม่นะครับสรุปง่ายๆนะครับทุกคนนะครับถ้าหุ่นตัวไหนอัปเกรดไปแล้วนะครับอย่างเช่นเจ้าสกายลอสอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับเปลี่ยนหุ่นหน่อยอย่างเจ้าสกายลอสที่ผมบอกนะครับถ้าเราอัปเกรดไปมันก็ได้แค่เลือดเราก็ไม่จำเป็นต้องอัพเนาะเอาไปตันอยู่ที่เราก็อัพไปตันอยู่ที่มาร์ค2หรือว่า12ก็พอนะครับเพราะเลือดแค่ไม่กี่หมื่นเนี่ยยิงนิดเดียวเนี่ยมันก็หายไปแล้วไม่คุ้มค่าในการอัพแต่ถ้าหุ่นตัวไหนมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มนะครับเยอะๆนะครับมีเอฟเฟกต์เพิ่มเยอะๆนะครับอย่างเช่นหุ่นใหม่อย่างเจ้าเวกเตอร์ที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับไปไหนแล้วอ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็น่าสนที่จะอัพนะครับน่าสนที่จะอัพก็ต้องพิจารณาดูว่าเพื่อนๆนั้นนะครับมีลูกเหลืองเยอะลูกเหลืองน้อยยังไงเพราะว่าลูกเหลืองมีความสำคัญมากๆนะครับส่วนปืนสรุปได้เลยเพื่อนๆมีกำลังอัพไปถึงไหนก็อัพไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ปืนได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะและที่สำคัญย้ำอีกหนึ่งครั้งการที่จะอัพหุ่นขอให้เป็นหุ่นรุ่นลิมิเต็ดหรือรุ่นพิเศษหรือรุ่นอัลติเมทจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ประสิทธิภาพของหุ่นในรุ่นที่ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับหุ่นธรรมดาเนี่ยไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่สายฟรีโอกาสได้หุ่นลิมิเต็ดหรือหุ่นพวกนี้ถามว่ามีไหมมันมีนะครับมีโอกาสได้เพราะฉะนั้นหุ่นล่างต้นหรือล่างธรรมดาอัพแค่พอเล่นได้ก็พอและเลเวลที่เล่นได้นะครับเลเวลที่เล่นได้ของหุ่นทั่วไปผมจะแนะนำให้เลยนะครับว่า
หุ่นทั่วไปนะครับผมที่เราอัพอ่ะควรจะอยู่เลเวลเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับควรจะอยู่ที่เลเวลนะครับเนี่ยหุ่นทั่วไปใช่ไหมหุ่นที่ยังไม่ได้อัพนะครับยกตัวอย่างเป็นเวกเตอร์แล้วกันนะครับเจ้าเวกเตอร์นะครับหรือเจ้าหุ่นตัวอื่นๆนะครับผมจะแนะนำให้เลยว่าเราควรอัพให้มันเป็นเลเวลมาร์ค2เลเวล5นะครับและปืนก็ควรจะเป็นมาร์ค2เลเวล7อะไรประมาณนี้หรือจะเป็นมาร์ค2เลเวล5ทั้งหุ่นทั้งปืนก็จะสามารถนำพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นลีกสูงและก็สู้กับคนอื่นได้อย่างแน่นอนแต่นิดนึงทุกคนแต่นิดนึงแต่เพื่อนๆต้องมีนักบินให้ครบนะครับต้องมีนักบินต้องมีโดรนใช้ด้วยนะต้องมีความเชี่ยวชาญด้วยนะครับถึงจะสู้คนอื่นเขาได้ถ้าเกิดเรามีแค่หุ่นมาร์ค2ปืนมาร์ค2ขึ้นไปก็จริงแต่ส่วนประกอบอื่นไม่มีเลยก็สู้เขาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าพอรวบรวมกันแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความต่างมันจะเยอะมากๆนะครับช่วงท้ายของคลิปนะครับช่วงท้ายนี้นะครับก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมผมถึงได้พูดแบบนี้ว่ามาร์ค3นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพในหุ่นบางตัวและอาจจะจำเป็นต้องอัพในหุ่นบางตัวเพราะว่าลูกเหลืองมีความสำคัญนะครับใช้ในการอัปเกรดมาร์ค3ยังไม่พอยังใช้ในการซื้อป้อมปืนของยานแม่ด้วยนะครับซึ่งผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับป้อมปืนของยานแม่นะครับต่อให้คุณมียานแม่ดีแค่ไหนแต่ถ้าป้อมปืนของคุณเป็นป้อมปืนที่ธรรมดาหรือเริ่มต้นมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเราใช้ลูกเหลืองในการซื้อนะครับป้อมปืนนะนี่ฮะเห็นป่ะ2 ลูกนะครับบางอันก็ยังไม่เปิดนะเนี่ยบางอันยังไม่เปิดนะครับก็จะใช้คือป้อมปืนดีๆต้องใช้ลูกเหลืองในการซื้อนะครับต้องใช้ลูกเหลืองในการซื้อนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับลูกสีเหลืองเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญครับและราคามันเองก็ไม่ได้ถูกนะครับราคามันเองราคาลูกเหลืองเองก็ไม่ได้ถูกและยังสามารถจะเก็บไว้สุ่มนะครับจะเก็บไว้สุ่มตรงนี้ได้ด้วยนี่เห็นป่ะถ้าใครยังไม่มียานแม่ไม่มีปืนก็สามารถจะเก็บไว้สุ่มตรงนี้ได้ด้วยคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับลูกสีเหลืองเพราะฉะนั้นมือใหม่สายฟรีหรือสายเติมก็แล้วแต่ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะมีแนวคิดนะครับในการอัพหุ่นอัพปืนกันแล้วว่าควรจะเป็นมาร์ค3ดีไหมหรือว่าเราจะเล่นแค่พอเพียงนะครับมาร์ค2เลเวลสูงหน่อยเพื่อรอรับหุ่นยนต์ใหม่ๆหรือหุ่นยนต์ดีๆในอนาคตอาจจะดีกว่านะทุกคนนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะในการอัพนะครับใช้ลูกเหลืองอัพมาร์ค3นะครับอะไรประมาณนี้ผมอาจจะบอกไม่หมดนะทุกคนเพราะผมเองก็จำไม่ได้ว่าลูกสีเหลืองเนี่ยไปใช้ในอะไรบ้างการอัพหุ่นอัลติเมทหรือปืนอัลติเมทนะครับต้องใช้ลูกสีเหลืองในการอัพนะทุกคนนะครับต้องใช้ลูกสีเหลืองในการอัพนะเพราะฉะนั้นเก็บไว้เยอะดีที่สุดนะครับมันต้องใช้ลูกสีเหลืองนะครับในการอัพไม่ใช่ว่านะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูดิมีอันไหนอีกที่ผมยังไม่ได้อัพนะครับอัพไปไม่ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอัพเกรดไปนะครับยกเครื่องปั๊บเนี่ยต้องใช้ลูกเหลืองขึ้นมานะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะอัพไปต่อได้เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญเนาะลูกสีเหลืองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับก็เดินทางมาถึง EP ที่5กันแล้วสำหรับปัญหาของมือใหม่สายฟรีอะไรประมาณนี้และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับช่วงนี้ก็ให้ข้อมูลกันแบบเต็มที่เท่าที่ผมจะสามารถให้ได้แล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย